เดี๋ยวเราไปเป็นเอ็กซ์คลูซีฟเลยก็ไม่ได้ส่งที่อื่นอีกเลยอยู่ใกล้ๆแต่ไม่เคยมาหรอกสวนสัตว์เราไม่เคยเข้าเลยครับ